ตายแล้วตายแล้วดูพริกกระเทียมที่เขาทำดิฟินมากหมึกไข่จ้าร้อนจีบได้แฟนฉันตายแล้วคุณไปสบายแล้วไม่ต้องมีสดโอ้โห จริงไงอากาศดีมากๆเลยทุกคนเฮ้เพื่อนๆเหนื่อยแปลบวันนี้นะคะหนูรีพาทุกคนมาร้านอาหารที่แบบว่าบรรยากาศดีวิวดีชื่อร้านว่าบ้านสวนริมคลองนะคะอยู่บริเวณใกล้ๆกับตลาดมหาชัยนะคะคือขับรถมานิดนึงจากตลาดมหาชัยเข้ามานะคะเดี๋ยวหนูรีจะขึ้นแผนที่ให้นะถ้าเกิดอยากจะมากินเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีเมนูเด็ดที่หนูรีตามมาเลยก็คือปูไข่ดองที่นี่เนี่ยแซ่บแล้วก็เด็ดแล้วก็สดแล้วก็แน่นแล้วก็มันหนูรีต้องมาลองดูค่ะว่ามันแซ่บมันสดมันตามที่เขาแร่งจริงหรือเปล่านะคะโอเคเดี๋ยวเราไปสร้างอาหารกันดีกว่าค่ะว่าร้านนี้เนี่ยมันจะมีอะไรเด็ดอะไรร่อยบ้างค่ะทุกคนจ๋ามาแล้วจ้าบ้านสวนริมคลองนะจ๊ะหนูรีสั่งแบบเมนูแนะนำทั้งนั้นเลยที่สำคัญคือซีฟู้ดหมดเลยไม่มีหมูไม่มีไก่ไม่มีอะไรเลยมีแต่ซีฟู้ดทั้งนั้นนะคะนี่อันแรกเลยปูไข่ดองน้ำปลาดูไข่ดิแล่ตาใหญ่มากนะคะต่อไปเลยนี่กุ้งแล้วก็แซลมอนแช่น้ำปลานะจ๊ะแล้วก็มีมะระขอบนี่เป็นสูตรเด็ดของทางร้านเขาเลยเขาบอกมาอย่างนี้หอยแครงลวกดูสิดูขนาดหอยสิแล้วดูความอ้าสิกุ้งผัดพริกเกลือใช่ไหมให้ดูกุ้งให้เยอะด้วยดูสิกราบขอบคุณน้องที่แนะนำมานะคะน้องแฟนคลับที่แนะนำมาทางอินบ็อกซ์ส่วนนี้ปลาหมึกผัดกะปิปลาหมึกไม่ใช่ธรรมดานะปลาหมึกไข่จ้าดูจ้าไม่ไหวแล้ว ผักคือแบบแน่นๆเลยมาปูก่อนเลยไม่ไหวแล้วกระดองปูเลยนี่เราให้ดูน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาสิความข้นลาดไปเลยจ้าฉ่ำไหมล่ะโอ้ตายแล้วนี่แน่นมากแล้วบอกเลยว่าไว้ใจได้เพราะว่าอยู่มหาชัยเป็นแหล่งแบบกำเนิดปูไข่ดองของเมืองไทยอีกจุดนึงเลยนะบอกเลยดีมากหวานเย็นฉ่ำไม่คาวเลยแล้วก็น้ำจิ้มคือดีมากเข้ากันมากแซ่บมากเขาบอกว่าน้ำจิ้มเขาอะเป็นพริกสวนเท่านั้นแล้วมะนาวคือใช้มะนาวเขียวเท่านั้นแซ่บจริงไปแล้วผักบ้านสวนริมคลองแน่นมากผ่านปูดองผ่านมากไข่แน่นเนื้อแน่นน้ำจิ้มแซ่บผ่านสำหรับรีคือผ่านเลยออกไปเล็งมานานแล้วอันนี้หมึกไข่ผัดกะปิมันต้องเข้มข้นมากเลยอะดูสิดูกะปิดิดูไข่ดิคือด้วยความที่หนูดีเป็นคนใต้นะคะก็จะชอบกินแล้วที่มันเข้มข้นอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะหวานเผ็ดเค็มกะปินิดเข้ากันมาก3รสเลยทุกคนถ้าใครที่เป็นคนชอบกินอาหารรสจัดจ้านถึงเครื่องถึงพริกถึงขิงบ้านสวนริมคลองแนะนำจริงๆให้เต็ม10บอกเลยปูปลาหมึกให้เต็ม10ร้านไม่ได้จ้างหรือไม่ได้เลยนะดูผักก็ดิให้เยอะมากมากุ้งตัวใหญ่มากดูพริกกระเทียมที่เขาทำดิฟินมากมันมีความแบบทักเกอร์กรุบๆของกระเทียมกับพริกอ่ะนี่ทอดแล้วกรอบอ่ะเนื้อมันว่านๆอ่ะช่ำๆอ่ะโอ้ยแตงกวาหอยอ้ารอหนูดีแล้วจ้านี่จ้าอ๋อตายแล้วเฮ้ยหอยหวานหอยโอเคแต่ก็ไม่ได้แบบว่าว้าวอะไรมากก็คือหอยลวกนั่นแหละแค่สดก็คือโอเคแล้วแต่ว่าถ้าใช้ฟินร้านอาหารซีฟู้ดน้ำจิ้มเขาต้องเด็ดนะร้านนี้บอกเลยแนะนำเลยว่าเด็ดจริงๆแล้วใครอยู่ใกล้แบบแถวมหาชัยหรือละแวกนี้เนี่ยหรือว่ามาเที่ยวแถวนี้เนี่ยแนะนำให้มาเพราะว่าร้านนี้รสจัดจริงๆแล้วก็กว้างขวางโต๊ะเยอะมีที่จอดรถเรียบร้อยนะทุกคนมาแซลมอนจ้าซีฟู้ดนิดนึงใช่น้ำปลาได้ดีมากมันไม่เค็มอ่ะตอนแรกนึกว่าแบบใช่น้ำปลามันจะเค็มมากมันกลายเป็นหอมน้ำปลาแล้วก็มันทำให้เนื้อแซลมอนเนี่ยนุ่มมากนุ่มแล้วก็เนื้อหวานด้วยมาลองดูกุ้งบ้างกุ้งดองรสปูดองยืนหนึ่งในร้านนี้นะหมึกกุ้งตามด้วยแซลมอนแล้วก็หอยก็คือหอยลวกธรรมดาอย่างที่บอกนะแต่ว่าจุดเด่นของร้านนี้เลยที่เราชมแล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้คืออวยเพราะว่าอร่อยจริงมันเป็นรสชาติที่หนูรีชอบอยู่แล้ว1
ก็คือความจัดจ้านทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเผ็ดจัดจานนี่เผ็ดมากบอกเลยใครที่ชอบกินรสจัดร้านนี้ตอบโจทย์มากกะปินี่คือเลิศหมึกกะปิคือเลิศไม่ห่วงเครื่องคือทุกอย่างครบดีแล้วกะปิคือหอมไม่ได้แบบกะปิเหม็นหรืออะไรแล้วเขาแบบว่าปรุงได้ดีมากเลยอ่ะเข้มข้นแบบเหมือนฝีมือที่ยายทำให้กินเลยอ่ะเพราะว่าคนใต้จะชอบทำอาหารเข้มข้นรสจัดอะไรอยู่แล้วแล้วพอเรามาเจอร้านนี้เนี่ยเป็นซีฟู้ดที่รสจัดมากอร่อยมากมึงต้องได้กินอร่อยจริงแต่กล้องคือน้ำลายแล้วนอกจากพริกที่เขาโขลกมาแล้วนะทุกคนยังมีพริกเป็นเม็ดใส่ไหมาอีกเต็มเลยอ่ะเข้มข้นมากถ้าใครอยู่ไกลทำไงดีอ่ะเดี๋ยวลองถามร้านดูนะว่าเขาสามารถจัดส่งให้ได้หรือเปล่าอย่างเช่นแบบปูไข่ดองเนี้ยปลาหมึกเนี่ยจริงๆมันเป็นอาหารที่แบบว่าเดลิเวอรี่ได้นะไปเลยจ้ามันฟินทั้งหมดเลยนะกรอบมากหางก็กรอบมันทำละเอียดมากอร่อยมากฟินมากเป็นมื้อที่ฟินมากปกติแล้วอ่ะจะไม่ค่อยเข้าร้านอาหารอะไรอย่างนี้นะถ้าใครแบบว่าอยากพาพ่อแม่ครอบครัวมากินอาหารอร่อยๆรสจัดหนุ่ยแนะนำเลยนะบ้านสวนริมคลองแถวตลาดมหาชัยเจอ GPS ได้มีเลยมาถึงเลยแล้วถ้าใครแบบไม่สะดวกมาเดี๋ยวถามเจ้าของร้านดูว่าเขามีเดลิเวอรี่หรือว่าเขามีขายที่ไหนบ้างอย่างปูดองเนี่ยมันสามารถแพ็คขายได้เนาะอย่าเรียกเจ้าของร้านมาเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเขาแบบว่าเขาอยู่ไกลหรือไม่สะดวกมาจริงอ่ะมันมีขายที่อื่นบ้างไหมปูดองปูอะไรเนี้ยมีส่งมีอะไรบ้าง10 กล่องเราส่งฟรีที่กรุงเทพสั่งปูดอง10 กล่องส่งฟรีกรุงเทพจ้าถูกมากด้วยกล่องละเท่าไหร่ กล่องละ250หุยไซส์ที่ขายกัน3 เธอ 8นะ คิดกรุงเทพเนี่ยเท่าไหร่300 400ตัวใหญ่มากด้วยนะบางร้านแบบ200แต่ตัวเล็กกว่านี้มาก รสชาติดีไหมที่1ด้วยความที่เป็นคนตาย ชอบกินอาหารรสจัดอยู่แล้วและร้านนี้ตอบโจทย์หนูหลีมากถ้าเกิดใครชอบกินอาหารรสจัดต้องมานะ GPS มาเลยใครอยู่กรุงเทพไม่ไกลเลยแล้วถ้าใครอยู่แบบสมุทรสาครสมุทรสงครามสมุทรอะไรเนี่ยตรงเนี้ยใกล้เลยสมุทรปราการแม่กลองนครปฐมก็ใกล้เนาะสมัยดำก็มาได้สมัยดำเลยก็ใกล้มากแล้วพวกกับข้าวพวกนี้ถ้าเกิดว่าสั่งได้ไหมอ่ะไปส่งกรุงเทพเลยเหรอคะถ้าสมมติอยากให้มาทานเนาะทำไมไปแล้วมันจะไม่กรอบไม่ใช่ก็ที่สำคัญคือบรรยากาศดีลมพัดสบายเย็นสบายเลยอันเนี้ยอร่อยมากไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะอร่อยขนาดนี้จริงปะมันเป็นหมึกไข่ใช่มันเป็นหมึกไข่จริงๆแต่เราเป็นหมึกไข่เล็กตัวเล็กก็ไม่ได้ใช่ตัวใหญ่ด้วยไงเขาเป็นคนใต้อันนี้ราคาเท่าไหร่คะอันนี้จานนี้150ค่ะเฮ้ยบ้าไปแล้ว150จริงเหรอจริงทุกคนมากินที่ร้านเถอะถ้างั้นอ่ะบอกกุ้งราคากุ้งได้เลยครับกุ้งจานละ180ไอ้บ้า180เฮ้นี่จะบอกว่ามากินที่ร้านเถอะ1ได้กินกุ้งจานละ180 150ด้วยแล้วได้ดูวิวสวยๆเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นป่าชายเลนของสมุทรสงครามสาครหรืออะไรสักอย่างหนึ่งสาครใช่ไหมลมพัดเย็นสบายมากแล้วก็บรรยากาศร้านคือดีมากๆมีแบบต้นไม้แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นกลางคืนนะมันจะมีแบบไฟใช่ไหมคะเปิดไฟแสงระยายๆอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่าปิดตั้งแต่กลางวันเปิดถึงกลางคืนเลยมีดนตรีสดเฮ้ยเลิศแล้วทำไมหนูไม่มาตอนดึกๆแล้วจะได้ดูดนตรีสดด้วยไม่เป็นไรแต่ต้องขอบคุณนะน้องแฟนคลับที่ทักอินบ็อกซ์มาแนะนำนะคะคือดีจริงๆนะคะเดี๋ยววันหลังพี่หนูดีจะพามาเลี้ยงร้านนี้นะคะร้อยหมาเลยค่ะก็คุณหมาเลยค่ะร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะคะร้านเปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่มค่ะแต่ว่านั่งได้ถึงเที่ยงคืนแล้วแม่ค้าเป็นกันเองนะคะเจ้าของโรงเจ้าของร้านนะคะคือถ้าเกิดว่ามาสั่งอาหารกินแม่ค้าก็มานั่งกินด้วยได้นะเลิศด้วยเลิศมีแผนจะเอาอาหารขึ้นห้างไหมนี่ไงเด็กชีแล้วขึ้นห้างติดต่อเดี๋ยวยังไม่บอกห้างไหนแล้วก็ติดต่อจะเอาไปเข้าจริงเหรอสาขาถ้าเข้าแล้วอาจจะเชิญมาอีกรอบนึงได้ขายที่สาขาพี่ได้โอเคขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวขอกินต่อค่ะสาบานตรงนี้เลยว่าไม่ได้รับเงินสักบาทนึงแต่บอกว่าอยากให้ทุกคนมาลองกินจริงเข้มข้นมากมาถึงต้องสั่งน้ำหมึกกะปิแล้วก็ปูดองแซลมอนก็ต้องสั่งกุ้งก็ต้องสั่งเนี่ยเมนูที่หนูกินเนี่ยต้องสั่งราคาคือแบบว่าถูกมากถูกงงแล้วมันได้วิวด้วยทุกคนจริงอันเนี้ย180คืออะไรกุ้งกี่ตัว10ตัวได้มั้งเดี๋ยวหนูดีขอปิดคลิปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวขอกินต่อเดี๋ยววันหลังจะพาคุณพ่อคุณแม่มาทานค่ะเพราะว่าต้องชอบแน่ๆความรสจัดจ้านแล้วเขาแบบไม่ขี้เหนียวภาษาใต้คือไม่ขี้ชิดเครื่องปรุงแบบอร่อยทุกคนวันนี้เราเจอนักร้องด้วยเป็นศิลปินอาสยองนะคะอาสยามอาสยามรู้จักหรือเปล่าคนนี้ไงที่ร้องเพลงเช็คเรตติ้งค่ะไม่ใช่ไม่ใช่หรอเตยอยากเห็นน้องยิ้มร้องเพลงแล้วหนูหลีเต้นได้ปะโอ้พี่หนูดูคลิปน้องเขาแล้วแบบซีน้องเขาด้วยโอ้โหแน่นอนวันนั้นดูรายการพอดีแล้วได้กินหอยจุ๊บที่เรื่องจริงหนูจะบอกว่าวันนั้นหนูสั่งมากินเพราะความที่เวลาที่เราเห็นอะไรเราอยากใช่ไหมแล้วเราอยากรู้ว่าตอนที่อยู่แบบปจวค่ะเป็นคนที่ไหนเนี่ยเป็นคนที่ไหนเนี่ยคนปราจีนบุรีค่ะปราจีนบุรีพี่เขาอยู่กรุงเทพแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังจุ๊บหอยเป็นหรือเปล่าพอดูของน้องปุ๊บหลังจากนั้นพี่ก็ทดสอบดูใช่เลยบ้านนอกของแท้ปกติเวลาเห็นหนูดีไปเขาจะมีท่าเต้นอย่างที่บอกเดี๋ยวตอนท้ายรายการนี่ไหมเนี่ยท้ายรายการแล้วตอนนี้มาได้ยินร้องเพลงอะไรเพลงของเธอนั่นแหละเดี๋ยวคนจะจำไม่ได้ว่าร้องเพลงอะไรมีอยู่เพลงเดียวไหมหลายเพลงเดี๋ยวนะจีบได้แฟนฉันตายแล้วคุณไปสบายแล้วมีต้องมีสดจริงไง
จีบอย่างนี้ได้มากี่คนแล้วคะ ไม่ได้สักคนเลยค่ะจีบแบบนี้ เอาจริงทุกวันนี้ขึ้นเพลงตัวเอง ร้องไม่ถูก ร้องไม่ถูก เพราะว่าไม่ค่อยได้ร้อง อย่า ล้อเล่นล้อเล่น จริงมาพูด ไม่ เล่น พูดจริงๆเพลงเขาดังมาก เพราะว่าเคยฟังจริงๆร้องได้ อ่ะ จีบได้แฟนฉันตายแล้ว เขาไปสบายแล้ว ไม่ต้องไปสนใจโอ้ยแค่นี้ก็พี่ดีใจมาก เพลงนี้ แล้ว มีอาถรรพ์นะ อะไร ตั้งแต่ร้องเพลงนี้เนี่ย ทำไมคะ ถามทุกวันนี้มีผัวไหม ผัวตายเหรอตาย มัน จริงเหรอ ไม่ได้ปวดตายมันไม่ ไม่เคยมีเลย แบบก้ำกายเลย จริงเหรอเอาแล้วหนูหลีร้องไปเมื่อกี้ทำไงอ่ะไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้ว มัน เป็ เป็น น อา อา ถ ถ ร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 พ์ พ์ นะ ไปแล้ว ตายแล้วอย่าร้องตามอย่าไปโหลดอย่าไปเปิดฟัง ที่สำคัญที่บอกว่ายิ้มไปออกในช่องของใคร ส่วนมากแล้วคนจะต้องมีหนึ่งในคนดู ถูกรางวัลที่สอง จริงเหรอ ใช่ เพราะว่าร างวัลที่หนึ่งซื้อแล้ว มุกนี้ขอกินตัวก่อน ขอบคุณหนูลี่ด้วยวันนี้อุตส่าห์แบบมาทานปูไข่ดองที่ร้าน ได้ นะ ค่ะอร่อยมากจริงๆต้องขอบคุณคนที่อินบ็อกซ์มานะคะให้มาล ซึ่ อง งนะคะ ซึ่งคือใคร นี่ กูเอง ก็อย่างที่พูดเลยว่าไม่ได้รับเงินสักบาทแต่ว่า ครับ อยากมาลองกินดูรีวิวดูแต่มันอร่อยจริงอยากทำไงดีอยากให้ทุกคนตามมากินอ่ะ อร่อยและถูกอ่ะ ถ้าเกิดใครตามหนูหลีมามีส่วนลดให้ปะนิดนึง มีอ่ะถามเจ้าของ แน่ ร้าน อนโอ้โหเจ้าหวย เจ้าของร้านจริงๆ ยืนถือแก้วขนาดนี้ มีส่วนลดไหม ดีลด10% อ่ะ อ่ะบอกว่ามาจากหนูหลีลดไปเลย 10%ไม่ว่าจะสั่งเมนูอะไรก็ตามสั่งร้อยสั่งพันสั่งหมื่นสั่งแสนลดไปเลย 10%ถูกไหม ถูกต้องฮะ หุยตายแล้วปกติก็ถูกอยู่แล้วนะลด ถูกแล้ว 80ลด10%เหลือเท่าไหร่อ่ะเหลือ80ไม่ใช่เนาะ มากินเลยนะ คิดเลขยากคิดเลขงงไปหมด มากินบรรยากาศไง นะคะโอเคขอบคุณพี่ยิ้มมาก ครับขอบคุณครับ จีบได้แฟนไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ไม่มีตลอดไป ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วกดติดตามหนูรีด้วยทั้ง Facebook YouTube IG TikTok ทุกอย่างที่สามารถกดติดตามได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะว่าดูคลิปนี้กันตอนกี่โมง แล้วถ้าเกิดว่าใครตามมากินจากหนูรี ให้กดแชร์คลิปนี้นะแล้วก็เปิดเป็นสาธารณะนะคะ ก็จะรับส่วนลด 10% ถ้าเกิดว่ามาร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่าบ้านสวนริมคลองนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องเข้าร้านไปก่อนจ้ะบ๊ายบายรีนูรีขอกินต่อแล้วไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วอร่อยมากอุ้ยตากล้องมากินเถอะกูรู้ว่ามึงหิวนี่ทุกคนที่เขาบอกว่าจะเอาลงห้างที่เขาบอกว่าขายเป็นกล่องปูไข่ดองนี่อย่างนี้เลยก็จะมาเป็นกล่องนี้เลยนี่ก็แพ็คเป็นกล่องนี้เลยเท่าไหร่นะ250นี่เป็นอย่างนี้เลยนี่ชื่อแบรนด์เขาเลยชื่อร้านเลยบ้านสวนริมคลองซีฟู้ดแซ่บทุกคนปกติแล้วรายการอื่นเข้ามาแล้วเขาจะมีแบบว่าของกิฟต์ไวเชอร์ให้ร้านค้าใช่ไหมร้านนี้เอากิฟต์ไวเชอร์เองเอาจากร้านค้าเอง อันนี้มีน้ำจิ้มอันนั้นไม่มีน้ำจิ้ม อ๋อแต่น้ำจิ้มเขาเด็ดจริงๆนะ เด็ดพริกใส่เลยอ่ะ